ตอนนี้ผมอยู่ในงานเทศกาลพลุพัทยาครับมีป้ายเทศกาลพลุอยู่ตรงนี้สังเกตได้ว่าจะมีผู้คนเดินผ่านก็ตอนนี้เป็นเวลา 5:50 เขาจะเริ่มเปิดงานตอนเวลาประมาณ 6 โมงครับจะมีวงโยธวาทิตเดินเพื่อเปิดงานก็จะเริ่มจุดพลุจริงๆตอนเวลา 1:00 นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าตอน 1:00 จะเป็นยังไงจะสวยแค่ไหนตอนนี้ไปชมบรรยากาศของคนที่มารอดูพลุยามค่ำคืนก่อนครับและใช่แบบสดๆวันนี้เราอยู่กันที่งานเทศกาลพลุณพัทยาเฟสติวัลวันที่1นะครับก็บรรยากาศตอนนี้ก็ผู้คนเริ่มเข้ามาจับจองพื้นที่นั่งมากหน้าหลายตาก็บรรยากาศอย่างที่เห็นครับคนเยอะก็บรรยากาศที่ผมเข้ามาข้างในครับก็อันนี้เป็นเวทีคอนเสิร์ตนะครับก็ฝั่งนี้เป็นโซน VIP ที่มีสปอนเซอร์นะครับก็อันนี้เป็นประชาชนทั่วไปก็บรรยากาศคนเยอะเหมือนกันครับ
ตอนนี้เรากลับมาที่โรงแรมแล้วนะครับจะเห็นว่าเห็นพลุเล็กๆน้อยๆอยู่ตรงนี้ครับจากโรงแรมก็สำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับ